สดีค่ะซูชิงค่ะอูสปินนายครับอูอยู่หลังกล้องวันนี้อูมาเป็นตากล้องให้นะคะมาเป็นช่างภาพจำเป็นให้ค่ะตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะคะในอเมริกาชื่อเมืองว่าแคนเนนเดกัวค่ะเป็นเมืองที่ซูชิงค่อนข้างมั่นใจว่าคงจะไม่เคยมีใครได้ยินชื่อมาก่อนนะคะไม่ต้องพูดถึงว่าเคยมาหรือเปล่าเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆจริงๆอยู่ทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กค่ะเวลาพูดถึงนิวยอร์กเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนึกถึงนิวยอร์กซิตี้ใช่ไหมคือนึกถึงว่าแบบมานิวยอร์กซิตี้ทุกครั้งที่พูดว่ามานิวยอร์กอะพอพูดคำว่านิวยอร์กมันก็จะกลายเป็นแบบเห็นตึกเยอะๆแล้วอะใช่แต่อันนั้นจริงๆจะเป็นนิวยอร์กซิตี้นะคะนิวยอร์กอันนี้คือเป็นแบบมลรัฐนิวยอร์กแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่แบบอัพสเตทนิวยอร์กนะคะพามาที่นี่ทำไมค่ะซูชิงอยากจะให้ดูข้างหลังนี่เลยนี่คือบ้านที่ซูชิงเคยมาอยู่นะคะตั้งแต่ปี 2001 นานมากแล้วอะมันแบบ20 ปีอะ19 ปี 20 ปีใช่เคยมาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลา1 ปีนะคะถามว่ามาทำอะไรเดี๋ยวซูชิงจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ค่ะตรงนั้นห้องนอนเรามานอนอยู่ปีหนึ่งบ้านใหญ่มากเลยเนาะบ้านใหญ่มากคือที่มาที่นี่เนี่ยนะคะตอนที่ปี 2001 ตอนนั้นอายุประมาณ17 ปีตอนนี้ก็แบบทุกคนอาจจะกำลังคำนวณเลขกันคร่าวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่โอ๊ยเวลาผ่านมานานมากแล้วซูชิงเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในโครงการ AFS ก็มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นแหละจากประเทศไทยมาอยู่ที่นี่1 ปีแต่คือเราก็ได้ยินคำว่านักเรียนแลกเปลี่ยนเยอะเนาะอย่างแบบถ้าถามเราอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าแลกเปลี่ยนอะไรวะแลกเปลี่ยนอะไรกันแลกอะไรกันนักเรียนแลกเปลี่ยนจริงๆจะมีหลายโครงการเลยแต่ว่าโครงการที่เรามาเป็นโครงการชื่อ AFS American Field Service ซึ่งเป็นโครงการที่จะต้องสอบเขาก็จะมีการแบบแบ่งว่าในแต่ละเขตของประเทศไทยเนี่ยมีโควต้ากี่คนไปสอบแข่งขันกันแล้วก็ได้เป็นใครออกมาใช่ปะคนนั้นเนี่ยจะสามารถเลือกประเทศที่ตัวเองอ่ะอยากจะไปอยู่ได้มันจะเป็นเวลาประมาณ11 เดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็คือเราเนี่ยมาที่นี่ใช่ปะความตั้งใจของเราก็คือว่านอกจากว่าเราจะมาเรียนภาษาแล้วเราจะมาเรียนวัฒนธรรมที่นี่มาดูความเป็นอยู่ที่นี่แล้วก็เอาวัฒนธรรมของไทยเอาภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยมาเผยแพร่ให้เขาด้วยก็คือมันก็เลยเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไงคือมันเป็นการแลกเปลี่ยนแบบ2 ด้านแล้วหลักๆเนี่ยก็คือแบบเหมือนกับว่ามาหาประสบการณ์ให้กับชีวิตนั่นแหละเราก็ไม่ใช่เวลามาปุ๊บแล้วจะมาแบบมาอยู่หอหรืออะไรอย่างนี้นะอันนั้นจะเป็นแบบชีวิตนักเรียนนอกเหมือนอย่างของอู๋อ่ะก็จะไปต่างประเทศอันนั้นคือไปเรียนเฉยๆไปเรียนเฉยๆก็จะไปอยู่หออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เป็นโครงการที่ทำในช่วงที่อยู่มัธยมปลายเนี่ยจะมาแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวเลยคือเข้ามาอยู่ในบ้านเขาเลยเป็นเหมือนกับแบบสมาชิกคนหนึ่งในบ้านอ่ะแล้วโครงการ AFS ก็คือจะเด่นมากในเรื่องที่จะhost family ที่เขาเรียกว่าเป็น host family เนี่ยจะไม่ได้เงินค่าตอบแทนเลยคือเหมือนกับเปิดประตูบ้านต้อนรับเด็กนักเรียนต่างชาติที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน1 ปีในแบบที่เขาไม่ได้เงินเลยนะไม่ใช่เหมือนกับเขาเป็น Airbnb แล้วเรามาอยู่เลยอย่างนี้นะคืออยากเล่าให้ฟังว่าแบบคลิปเนี้ยเราไม่ได้มาขายโครงการอะไรเลยคือไม่แค่เล่าประสบการณ์เฉยๆไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นเลยในคลิปนี้แต่ว่าคือมีคนมาถามซูชิงเยอะว่าแบบอะไรที่ทำให้เหมือนกับว่าที่ทำให้มีความสามารถหรือว่ามีความมั่นใจในทุกวันนี้อะไรเงี้ยแล้วคือซูชิงอ่ะก็พูดถึงโครงการนี้อยู่บ่อยๆตลอดเลยว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตบอกตรงเลยว่าแม้แต่เราเองเรายังสนใจเรื่องนี้เลยเรายังรู้สึกเลยว่าแบบมันมีส่วนช่วยทำให้แบบกับว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมามันเสริมให้แบบเรามั่นใจมากขึ้นหรือว่ามีความสามารถในการทำอะไรมากขึ้นหรือแบบหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าซูชิงเก่งภาษาอังกฤษพอสมควรเลยแหละแล้วคือแบบโครงการนี้ก็แบบมีส่วนช่วยใช่โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้หลายๆอย่างในชีวิตเราเปลี่ยนนะคือจริงๆแบบไอเดียที่เราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นจากแบบตัวเราเองที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปเราเห็นคนอื่นเขากลับมาจากการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วทำไมเขาเก่งจังวะกลับมาแล้วแบบภาษาเขาดีแล้วเขาดูมั่นใจเพราะว่าบางคนที่เป็นเพื่อนเราไปปีก่อนหน้าแล้วกลับมาเราก็รู้สึกว่าเขาดูเปลี่ยนไปเยอะมากคือมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นภาษาดีขึ้นเราก็เลยแบบเราจะต้องสอบให้ได้เราต้องเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนให้ได้มาถึงเราก็กลัวทุกอย่างไปหมดเลยเราต้องมาอยู่กับใครวะเราจะต้องมาอยู่กับคนแปลกหน้าปีนึงเราจะอยู่ได้ไหมบ้านเขาจะเป็นยังไงแต่พอแบบมาครั้งแรกเรารถจอดแล้วเห็นบ้านเขาว่าเราก็แบบโอเคคือท่าทางปีนี้น่าจะโอเคน่าจะอยู่ได้ใช่ไหมบ้านใหญ่มากคือต้องเล่าให้ฟังก่อนด้วยว่าซูชิงพูดถึงบ้านหลังเนี้ยมาตั้งแต่เราแบบเริ่มรู้จักกันแหละคือเราก็จะรู้แหละว่าซูชิงเคยมาแลกเปลี่ยนนะแล้วก็บอกชื่อเมืองใช่แล้วเราก็แบบกับชื่อเมืองมากอยู่ไหนวะพอแบบไปจิ้มในแผนที่ก็คงไม่ได้มาหรอกแล้วซูชิงก็ชวนเรามาหลายครั้งมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากมาจริงเหรอไม่ได้อยากมาเนี่ยเขาถ่ายหน้าคุณไม่อยากมาหน่อยดิไม่อยากมาค่ะคือเหมือนกับพ
พอเราดูในแผนที่อ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันไกลมากแล้วพอมาจริงๆรอบเนี้ยก็คือนี่คือซูชิงมาตั้งแต่19 ปี20 ปีที่แล้วก็กลับมาเยี่ยมอยู่เรื่อยๆบ้างคือมันไม่ได้มาง่ายๆพูดก่อนว่าลงนิวยอร์กเนี่ยคือจากเมืองไทยมาก็20 กว่าชั่วโมงนะจากนิวยอร์กเนี่ยต้องต่อเครื่องมาอีกเมืองหนึ่งแล้วก็ต้องนั่งรถต่อมาอีกเกือบชั่วโมงนึงอ่ะถึงจะมาถึงตรงนี้แล้วก็ทางเข้ามาก็จะอารมณ์แบบเป็นอย่างเงี้ยอูอ่ะไม่เคยมาที่อย่างนี้แน่นอนเพราะว่าเวลาอูไปทำงานอูจะไปแต่เมืองใหญ่อย่างเดียวแล้วก็จะไปอยู่แบบโรงแรมไปสถานที่จัดงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเป็นโอกาสดีที่อูจะได้มาเจอกับชีวิตอเมริกันแท้ๆแบบอัพสเตทนิวยอร์กคือโครงการ AFS เนี่ยเขาจะมีนโยบายด้วยนะว่าเวลาที่เขาจะส่งนักเรียนแลกเปลี่ยนไปอยู่ที่เมืองไหนอ่ะเขาจะไม่ส่งไปเมืองใหญ่เด็กจะไม่ได้ไปอยู่เมืองใหญ่แบบนิวยอร์กซิตี้จะไม่มีนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นั่นเพราะว่าความตั้งใจของเขาคือเขาอยากจะให้ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมโดยที่ไปฝังตัวอยู่กับครอบครัวเลยเพราะฉะนั้นก็จะมาได้แบบเนี้ยเมืองเล็กๆเดี๋ยวซูชิงจะพาดูบ้านด้วยต้องบอกว่าเรามาที่แคนาดากัวรอบนี้เนี่ยเรานอนที่บ้านนี้เลยใช่เราไม่เคยนอนที่อื่นเลยแล้วก็นอนห้องนอนเดิมที่ซูชิงนอนเมื่อ20 ปีที่แล้วด้วยแล้วอูทำรกด้วยอ่ะจริงๆห้องนอนเราค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากอูก็มาวางของเลยโทษอูจริงๆคือของตัวเองหมดเลยเดี๋ยวไปดูบ้านกัน Lock. Can you open the door? Hi. อันนี้คือน้องสาวซูชิงนะคะ This is my host sister or my American sister. Say hi, Carrie. Hi. You look so pretty. Can we come in? Of course we can. I lived here. Thank you. ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะนี่เป็นน้องสาวซูชิงนะคะคือความสัมพันธ์ระหว่างซูชิงกับคนในบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบครอบครัวเลยก็เราก็เรียกเขาว่า mom and dad ได้เลยนะคะกับพ่อกับแม่นี่ก็คือเรียกเป็นเหมือนแบบพ่อแม่ตัวเองอะแล้วก็ so we spent an entire year together when I was an exchange student here and you fell in love with me she wouldn't say anything I just caught you off guard she just launches this on me I know so you can be very sincere about it well you know it was a terrible year yeah I agree no Sushing was the best host sister aww and I did not tell her to say that at all did I tell you to say that? No, she did not tell me to say that. No. And I really enjoyed having her here. Aww. Except for when she pulls out the camera and ambushes me to say something. I had no idea that you would be behind the door, actually. Hey, Itzy! This is Carrie's dog. อิซซี่นะคะอิซซี่เนี่ยเป็นหมาของแครี่ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ตอนที่ซูชิงมาแลกเปลี่ยนหรอกจริงๆบ้านเนี่ยน่ารักมากๆนะคะเพราะว่ามอมเขาเป็นคนที่แบบชอบแต่งบ้านมากเขาชอบไปแบบพวกงานคราฟต์โชว์แล้วก็ซื้อของแต่งบ้านมาแต่ละเทศกาลก็จะแต่งบ้านไม่เหมือนกันคือบ้านจะมีความแบบน่ารักอบอุ่นตลอดเวลาแบบชอบมากๆเดี๋ยวซูชิงจะพาไปดูห้องที่มากบดานอยู่ปีหนึ่งนะคะมาใช้ชีวิตอยู่ปีหนึ่งเหมือนป่ะมันจะมีแบบตุ๊กตาอยู่ตามที่ต่างๆซึ่งแบบก่อนหน้านี้มีมากกว่านี้อีกนะมีแบบเยอะมากยินดีต้อนรับค่ะนี่ห้องนอนเราซึ่งมันอาจจะมีของเยอะนิดนึงตอนนี้เพราะว่าเราต้องแบกกระเป๋าเดินทางกันมานะคะแต่ว่านี่ก็คือห้องที่อยู่มาแบบ1 ปีอะแล้วก็คือเราก็มาอยู่กันจริงๆเลยเมื่อคืนเราก็นอนที่นี่แหละใช่แล้วอยากจะให้ดูอันนี้มากเลยอันนี้ปกติเป็นบอร์ดที่เราจะแปะนู่นแปะนี่เข้าไปใช่ป่ะทีนี้ก่อนที่เราจะแบบ say goodbye กับเขาในตอนช่วงแบบจบปีแรกเปลี่ยนอะเราก็เอาหมุดมาปักเป็นรูปหัวใจไว้แล้วสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยจนกระทั่งแบบกลับมาอีกรอบนึงก็คือเขาบอกว่าเขาห้ามไม่ให้ใครแบบไปแตะไปขยับไปเคลื่อนไหวมันเลยนะเพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยมันอยู่มาแบบเกือบ20 ปีแล้วอะแปะอยู่ที่เดิมเป็นรูปหัวใจที่เราทำเอาไว้ตอนที่เรายังสาวๆ แบบแปะไว้ให้เขาดูว่ารักนะแล้วตอนที่แบบมาอยู่ปีหนึ่งอะมาเรียนอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างก็คือไปเข้าโรงเรียนที่ไปเรียนเนี่ยชื่อว่า Canandaigua Academy เป็นโรงเรียนมัธยมที่แบบใหญ่ที่สุดในเมืองอาจจะเป็นที่เดียวในเมืองด้วยที่เป็นมัธยมนะคะก็มาเรียนเป็นแบบนักเรียนม.6 เลยอะมาเป็นซีเนียร์เลยเข้าเรียนแบบหลักสูตรปกติเลือกวิชาเหมือนกับเด็กอเมริกันทุกอย่างเรียนแบบได้เกรดแบบเดียวกันทุกอย่างก็คือเราได้เครดิตที่นี่เลยบางคนอ่ะได้แต่เราไม่ได้ก็คือแปลว่าเราต้องเสียปีหนึ่งคือคนที่โชคดีแล้วแบบเหมือนกับได้ดิปโลมากลับไปอ่ะจะสามารถเทียบชั้นได้เลยแต่ของเราเหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบเซอร์ติฟิเคตมากกว่ามั้งก็เลยเอากลับไปเทียบไม่ได้ทำให้เราต้องกลับไปซ้
เหมือนกับไปต่อแทนที่เราจะเสียเราจะแบบ move on ไปมหาลัยได้เลยเหมือนยังไม่ได้เรียนม.6 นั่นแหละเหมือนยังไม่เรียนม.6 ก็ต้องกลับไปเรียนม.6 กลับมาเพื่อนก็เข้ามหาลัยไปหมดแล้วเราก็ต้องมาแบบเหมือนกับว่าหาเพื่อนใหม่หมดเลยเป็นรุ่นน้องเขาก็จะเหมือนกับว่าเขาก็จะแบบจริงๆก็เป็นที่รู้กันทุกคนในโรงเรียนก็รู้อยู่แล้วมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกลับมาแล้วก็ต้องมาแบบเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ไม่ถือว่าเสียเวลานะคือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบมันไม่มีทางได้ง่ายๆต่อให้เราต้องกลับไปซ้ำม.6 อีกรอบนึงก็ไม่เป็นไรก็เราได้ทั้งประสบการณ์ม.6 ของอเมริกาประสบการณ์ม.6 ของเมืองไทยการที่แบบสู้ชิงมาเรียนที่นี่เรียกว่ามาแลกเปลี่ยนนี่แหละมันส่งผลอะไรกับเราจนถึงทุกวันนี้บ้างอะมันส่งผลหลายอย่างมากคือก่อนมาเราขี้อายมากเธออาจจะนึกภาพไม่ออกหรือว่านึกออกจริงๆแล้วมีรูปสู้ชิงตอนนั้นแต่เราไม่ให้ดู ไม่กล้าให้ใครดูจริงๆอย่าดูเฮ้ยโอ้หมายความว่าอะไรคือแบบขี้อายมากเข้าไปในห้องเรียนก็แบบก็ไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าคือเป็นคนที่แบบในช่วง1 ปีนั้นเรามีเพื่อนน้อยมากแต่ว่าพอต้องอยู่สักพักนึงอ่ะมันจะถูกผลักดันให้แบบต้องทำในสิ่งที่ปกติแล้วเราจะไม่มีทางทำอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราต้องปรับตัวหลายอย่างอย่างเช่นแบบว่าเอาเรื่องภาษาก่อนเลยภาษาตอนที่มาเนี่ยก็แบบงอกแงกใช้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูก he กับ sheสลับกันมั่วเคยเป็นใช่ไหมเวลาเรียนภาษาอังกฤษแรกๆอ่ะไม่เป็นสับพัดภาษาอังกฤษเนี่ยตอนที่มาแรกๆคุยไปถอดไประดับคุยไปถอดเสื้อไปนะคะระดับเลเวลยังเป็นแบบที่ he กับ she ยังไม่สามารถระบุได้แล้วก็เป็นมันจะเหมือนกับว่าเราจะพูดภาษาไทยแทรกในประโยคภาษาอังกฤษจำได้เลยแบบแรกๆแล้วเราก็จะอายมากเช่นแบบสมมุติว่าเราจะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของไปวางตรงนั้นก่อนนะเราก็จะคิดคำศัพท์ไม่ออกใช่ป่ะเราก็พูดโพร่งออกมาว่า I will keep it here แล้วกันนะแล้วเราก็แบบว่าพูดอะไรของกูวะซึ่งแบบหลายๆคนเป็นคือภาษาอังกฤษในระดับที่มาตอนนั้นเราสนใจภาษาแล้วก็จริงอ่ะแต่มันยังค่อนข้างเห่ยแล้วเราก็แบบว่ามาเนี่ยต้องถูกหัวเราะบางทีแบบแคลรี่เลยแกเขาก็ไม่ตั้งใจหัวเราะหรอกแต่ว่ามันก็คงขำนะเหมือนเวลาฝรั่งมาพูดภาษาไทยแล้วก็แบบจะพูดว่ากล้วยเลยก็ป่ะแล้วก็แบบไม่ออกมาเป็นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็ขำอ๋อเป็นไรอ่ะนั่นแหละนะคะเราก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันคือแบบว่าพูดอะไรแล้วเขาจะหัวเราะใส่เลยอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอเมริกันก็จะเป็นแบบโรงเรียนอะมันไม่ได้ปรับตัวง่ายขนาดนั้นมันก็จะมีคล้ายๆที่เราเห็นในหนังมันจะมีแบบพวกเด็กแบบ cool kids อะไรอย่างเงี้ยไม่แต่มันก็จะไม่ใช่ทุกคนนะคือบางคนอะพอสูญเสียความมั่นใจอย่างเงี้ยก็เลิกเลยก็แบบไม่ไปต่อแล้วบางคนก็แบบมีเป็นปีแรกเปลี่ยนเป็นปีที่ค่อนข้างยากบางคนก็ไปไม่จบก็มีเหมือนกันก็จะมีต้องปรับตัวอะไรอย่างคิดถึงบ้านสมัยก่อนแบบมันไม่มีไลน์ไม่มี Facebook Messenger ให้ส่งหาได้ตลอดเวลาตอนนั้นมันมีอะไรอะสมัยนั้นไม่เราใช้ dial pad เลยคือมันก่อน Skype อีกอะตอนนั้นโชคดีมากก็ที่แบบมี dial pad ให้ใช้ฟรี1 ปีไม่อย่างนั้นคือค่าโทรศัพท์ของแลกเปลี่ยนคือบานมากมันเป็นการโทรศัพท์แบบ voice over IP ก็คือใช้คอมพิวเตอร์นี่แหละโทรผ่านอินเทอร์เน็ตเข้าไปที่เบอร์บ้านของที่บ้านก็คือ Skype นั่นแหละถ้าเกิดใช่เนี่ยแต่ว่าในสมัยนั้นคือ Skype อาจจะยังไม่เป็นที่นิยมหรือมันไม่ได้ฟรีแต่ได้เอาแพดเหมือนกับเพิ่งเกิดใหม่เราจำไม่ได้ว่า Skype มาช่วงปีไหนแต่ตอนนั้นน่ะเราสามารถใช้ฟรีได้ทั้งปีแล้วพอโชคดีที่แบบบ้านเราที่เมืองไทยอ่ะเป็นร้านคอมพิวเตอร์เขาก็เลยแบบพ่อเนี่ยก็จะเป็นคนแบบหาโซลูชันมาไงว่าทำยังไงให้ได้คุยกันในแบบที่แบบไม่ต้องแพงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ต้องจ่ายบิลค่าโทรศัพท์เลยแต่พวกอย่างวิดีโอคอลหรือว่าแบบการโทรมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอินเทอร์เน็ตคือ AOL อ่ะเขียนจดหมายไหมเขียนจดหมายหาแฟนเก่าอุ้ย ตอนนั้นอีเมลกำลังเริ่มมาเพราะฉะนั้นจดหมายจะไม่เยอะเท่าจะเป็นแบบอีเมลมากกว่ามันง่ายกว่าแต่เวลาต่อก็จะยังเป็นแบบเป็นเสียงแบบเสียงโมเด็มอ่ะยังเป็นอย่างนั้นแหละ dial up อยู่ก็มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เราคิดว่าได้แลกเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่คิดถึงบ้านขนาดนั้นแล้วแม้สมัยก่อนมันแบบมันโฮมซิกกันเพราะว่าการติดต่อมันไม่ได้แบบตลอดเวลาขนาดนี้มันไม่ปัจจุบันทันด่วนเนอะคือไม่ใช่แบบว่าอยากส่งอะไรปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งได้รับทันทีใช่ถ้ามีแฟนแบบมีแฟนอยู่แล้วมาแลกเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลิกมันจะติดต่ออะไรกันยังไงง่ายขนาดนั้นก็ไม่ค่อยรอดซะส่วนใหญ่คนนั้นก็เลยไม่รอดเราก็เลยได้มาเจอกับเธอไงโรแมนติกมากมาเจอกันเพราะคนก่อนไม่รอดก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนป่ะก็ใช่ดิชีวิตก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวมาอยู่ในเฟรมด้วยกันมาคุยกันต่อคุยต่อ เรื่องที่อยากรู้ที่สุดคือฝึกภาษายังไงตอนนั้นจริงๆการที่มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมันจะถูกบังคับให้ฝึกภาษาไปส่วนหนึ่งอยู่ละเพราะว่าก็ต้องคุยกับทุกคนเป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะแต่ว่าก็จะเรารู้สึกว่าเราต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าเรามีเวลาไม่เยอะเรามีเวลาแค่แบบ11 เดือนเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกภาษาให้ได้ก่อนที่เราจะกลับใช่ป่ะเราก็จะพยายามที่จะหาทุกหนทางที่เราจะฝึกภาษาอย่างเช่น
พอตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้แพร่หลายอะไรขนาดนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาแบบฟังวิทยุเข้ามาในห้องก็ต้องเปิดวิทยุฟังอันไหนฟังซีดีเจพูดภาษาอังกฤษว่าอะไรยังไงหาหนังสือภาษาอังกฤษอ่านซึ่งแบบตอนนั้นเราก็ยังอ่านไม่ค่อยเข้าใจอ่ะแต่ก็ต้องพยายามเริ่มจากหนังสือที่มันแบบไม่ยากมากแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นออกภาคแรกพอดีได้หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกมาแล้วทำอะไรอีกดู Netflixไม่มีให้ดูซึ่งสิ่งที่เราจะทำก็คือเวลาเรากลับมาจากโรงเรียนใช่ป่ะโรงเรียนมันจะเริ่มประมาณแบบบ่าย2:22หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเดินเพราะโรงเรียนมันใกล้มากเราเดินไปกลับแล้วก็จะกลับมาถึงปุ๊บก็จะไปจ่อมที่โซฟาแล้วก็เปิดทีวีดูเพราะเราก็กะว่าเราจะต้องรู้ภาษาอังกฤษให้ได้มากใช่ป่ะสุดท้ายสิ่งเดียวที่เราดูเข้าใจคือการ์ตูนดังนั้นเราก็เลยเปิดการ์ตูนดูทุกวันตอนบ่ายเพราะว่ามันไม่ใช่แค่มันสนุกหรอกแต่มันเป็นแบบนั่นเป็นการเรียนภาษาก็อาจจะแบบทำไมสู้ชิงถึงอิน SpongeBob SquarePants อะไรอย่างเงี้ยการ์ตูน Nickelodeon Cat Dog อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้มันฝึกภาษาแล้วก็นอกจากการ์ตูนแล้วสิ่งที่ยังพอจะเข้าใจบ้างคือพวกแบบซีรีส์ต่างๆซึ่งมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นตอนนั้นซีรีส์มันยังค่อนข้างจำกัดใช่ปะก็ดูไป Golden Girls อะไรอย่างเงี้ยเธอไม่รู้จักหรอกเป็นซีรีส์แบบผู้สูงวัยอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยก็ใช้ทุกวิธีที่จะสามารถทำได้เวลาแบบพูดอะไรผิดก็จะบอกให้แบบไอ้แครี่ช่วยบอกว่าอันนี้อะไรคือไม่ต้องหัวเราะหัวเราะก็ได้หัวเราะไปเถอะแต่บอกด้วยว่าทำยังไงให้มันถูกอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆก็เป็นฮาร์ดเวิร์กของเราเหมือนกันที่เหมือนกับว่าเราทำงานหนักมากเพื่อที่จะให้ฝึกภาษาในช่วงนั้นขึ้นมาได้ใช่ด้วยคำที่เราบอกกันแหละว่ามันมีเวลาไม่เยอะเราไม่อยากจะเสียเวลากับอะไรเลยแล้ว AFS ก็ช่วยเรามาครึ่งทางแล้วว่าให้เราแบบต้องใช้ภาษาอังกฤษบังคับให้ทุกสิ่งแวดล้อมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่โรงเรียนก็ไม่มีคนไทยไม่มีนักเรียนเอเชียด้วยมั้งมีแบบเราคิดว่าเราน่าจะเป็นเอเชียคนเดียวในโรงเรียนเลยอ่ะแล้วก็ยังไงก็คือที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราละว่าเราจะส่งตัวเองไปไกลอีกแค่ไหนอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนมากๆคือไม่มีอะไรการันตีว่าเป็นนักเรียนนอกแล้วจะเก่งภาษาอังกฤษคือไม่สามารถพูดได้ว่าคือก็โอเคคนที่ได้เป็นนักเรียนนอกอะโชคดีในส่วนหนึ่งที่ได้เริ่มต้นละแต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเองล้วนๆเลยนะเรากลับจากนักเรียนแรกเปลี่ยนปีนึงอะภาษาไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นเอาจริงๆมันมีบางคนที่ภาษาดีกว่านี้มากแล้วก็มีบางคนที่แทบไม่ได้เลยก็มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราอะได้มาอย่างนึงก็คือความมั่นใจในการพูดมากขึ้นแล้วเราก็ฝึกต่อตอนที่เรากลับไปยังจำได้เลยว่าเพื่อนแบบคอมเมนต์ครั้งแรกว่านี่ไปแลกเปลี่ยนมาแล้วหรอสำเนียงยังไทยมากอยู่เลยไม่เพื่อนโหดจังวะ แต่ก็หลังจากนั้นก็คือแบบพยายามที่จะปรับตัวเองมากขึ้นก็คือเราฝึกเองทุกวันหลังจากที่เรากลับไปเมืองไทยแล้วมันไม่ได้จบแค่1ปีปุ๊บที่แลกเปลี่ยนมาถึงชุบตัวกลับไปภาษาอังกฤษดีขึ้นทันทีไม่ใช่มันสุดท้ายแล้วมันเป็นฮาร์ดเวิร์กที่เกิดขึ้นหลังจากกลับไปมากกว่าแต่ตรงเนี้ยมันช่วยเหมือนกับว่าเป็นจุดแบบสตาร์ทให้จำสตาร์ทให้แล้วคือจริงๆแล้วไอ้คอมเมนต์แบบเนี้ยคอมเมนต์จากคนไทยอย่างเงี้ยที่บอกว่าสำเนียงยังไทยมากอยู่เลยคือสำเนียงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความเก่งภาษาอังกฤษของคนเลยคือคนที่สำเนียงใกล้เคียงกับอเมริกันมากๆหรือว่าบริติชมากๆอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษก็ได้ถูกคือเขาแค่เรียนเสียงได้ดีอาจจะใช้ภาษาอังกฤษผิดเลยก็ได้หรือว่าคนที่สำเนียงไทยมากๆแต่เก่งภาษาอังกฤษมากๆก็เยอะมากเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันเป็นสำเนียงแบบเขาไม่ค่อยมีการมาพูดถึงแล้วเนาะว่าสำเนียงเหมือนอเมริกันแค่ไหนสำเนียงบริติชแค่ไหนแต่ว่าภาษาอังกฤษมันกลายเป็นภาษาของโลกมันจะเป็นสำเนียงอะไรก็ได้ตราบใดที่แบบสามารถสื่อสารได้เป็นภาษาอังกฤษสำเนียงไทยก็โอเคสำเนียงอินเดียก็โอเคเขารับกันได้ทั้งมันกลายเป็นภาษาของโลกไปแล้วใช่ขอให้สื่อสารได้แบบรู้เรื่องเข้าใจแล้วก็เหมือนกับให้อีกฝั่งนึงเข้าใจในสิ่งเดียวกับที่เราต้องการจะสื่ออันนี้คือเก่งภาษาใช่ถูกต้องนี่สู้จริงมาอยู่ที่เนี่ยทั้งปีเลยคือเต็มปีเลยมันก็จะต้องผ่านทุกช่วงเวลาเนอะคือก็จะต้องผ่านทั้งแบบว่าฤดูหนาวอย่างนี้ทั้งแบบช่วงซัมเมอร์อะไรเงี้ยช่วงไหนที่ชอบที่สุดของปีก็ต้องเป็นช่วงปลายปีไหมเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบที่ทุกคนหยุดเรียนหยุดเรียนแล้วก็เทศกาลคริสต์มาสอะไรแบบเนี้ยเราไปได้ฉลองคริสต์มาสในแบบอเมริกันจริงๆครั้งแรกก็คือตอนที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็งงมากเลยคือเขาแบบบอกว่าให้ทำเป็นเหมือนกับเป็น wish list ขึ้นมาว่าอยากจะได้อะไรบ้างเราก็แบบเราจะได้ทุกอย่างที่เขียนเลยเหรอตื่นเต้นดีใจมากแล้วก็เขียนว่าหม้อหุงข้าวอันนี้พูดจริงป่ะจริงคือเราแบบเราชอบกินข้าวแล้วมันก็แบบอยู่ที่นี่ข้าวไม่ได้หาได้ง่ายเลยคือนี่คือเมืองที่อยู่ห่างจาก
ความเจริญพอสมควรแล้วไม่มีคนเอเชียเลยเราได้กินอาหารจีนเนี่ยมันจะมีแบบเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นเรียกว่าเวกแมนซึ่งจะอยู่ทางฝั่งของอีสต์โคสต์เท่านั้นใช่ป่ะแล้วมันจะมีซุ้มที่เป็นอาหารจีนซุ้มเล็กๆให้ตักแล้วชั่งน้ำหนักอ่ะเราแฮปปี้มากเลยได้กินอาหารจีนชั่งน้ำหนักคนตักเหรอไม่ใช่โว้ยชั่งน้ำหนักอาหารไปจ่ายเงินเราก็จะเก็บไอ้กล่องนี้เอาไว้อ่ะกินให้ได้สักสัปดาห์นึงอ่ะแช่ตู้เย็นกลับจากโรงเรียนจะแอบกินนิดนึงแช่ต่อกลัวมันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอช่วงคริสต์มาสก็เลยแบบเขาบอกว่าอยากได้อะไรแล้วก็เขียนว่าไรซ์คุกเกอร์อยากได้หม้อหุงข้าวได้วะได้เหรอได้หม้อหุงข้าวมาเป็นหม้อเล็กๆใจดีว่ะใจดีเขียนว่าแบบเอาthis man เฮ้ยเราเขียนว่า this man เลยเหรอโหเฮ้ยจะไปขอเยอะจังวะหรือว่าเราไม่ได้เขียนแต่เขาให้นี่แหละมันมีที่มันราคาไม่แพงที่มันจะเป็นแบบแพ็คพลาสติกอะที่ไม่ใช่ของที่หรูหรามากแต่เป็นแบบของไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนกับเลือกมาว่าเขาจะซื้ออะไรให้แล้วแบบพอตื่นเช้ามาใช่ป่ะก็จะมีแบบถุงเท้าที่จะแขวนเอาไว้แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกขนมนมเนยเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นแบบ boxing day ใช่ป่ะที่จะแบบแกะของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบสนุกสนานดีนะแล้วมันได้เจอญาติด้วยเจอแบบคือจะบอกว่าเนี่ยเรามารอบเนี้ยอันนี้เป็นวันถ้าเกิดเอาวันถ่ายเลยคือวันที่2 มกราคือเราฉลองปีใหม่ที่นี่เรามาเขาดาวที่นี่เรามาถึงที่เนี่ย31 ธันวาช่วงแบบเย็นๆหน่อยแล้วก็ได้เขาดาวกับโฮสต์แฟมิลี่ของซูชิงนี่แหละทีนี้ซึ่งเป็นการเขาดาวผ่านทีวีเนาะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเงียบมากเราก็จะแบบดูบอลดรอปอะไรอย่างนี้กันคือการเขาดาวของเขามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าคริสต์มาสอะใหญ่มากแต่พอหลังจากคริสต์มาสแล้วก็โอเคเขาดาวโอเคที่บอกว่าคริสต์มาสใหญ่มากเพราะว่าเดินเข้ามาในบ้านอะทุกมุมของบ้านหลังนี้อะเป็นการตกแต่งแบบคริสต์มาสหมดเลยเธอไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่เคยเห็นคือรู้แหละว่าแบบคริสต์มาสเป็นเรื่องใหญ่เป็นวันหยุดยาวแบบมีการเฉลิมฉลองกันแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยว่าในบ้านคนที่แบบว่าบ้านคนอเมริกันจริงๆที่จริงๆแล้วในบ้านอยู่กันแค่3 คนน่ะจะต้องตกแต่งอะไรคริสต์มาสมากมายขนาดนี้หรออะไรเงี้ยเขามีญาติมาเขามีแบบว่าโต๊ะที่เรียงกันเป็นสโนว์แมนคอลเลคชันสโนว์แมนที่สะสมมาตั้งแต่ปี1980มีนี่คือแบบมัมเราเป็นอะไรอย่างนี้คอลเลคชันที่เป็นแบบจิงเจอร์เบรดมีมุมFriends มีทุกอย่างมีมุมที่เป็นต้นคริสต์มาสจริงจังประดับไฟล้อมรอบหมดมีมุมที่เป็นเตาผิงแล้วก็มีถุงเท้าที่มีชื่อแต่ละคนในบ้านยกเว้นชื่อพวกเรา2 คนกับญาติเขาทั้งหมดเนี่ยแขวนไว้เป็นถุงเท้าเปล่าๆเนาะที่เหมือนกับว่าให้ซานตาคลอสเอามาแบบเอาของขวัญมาให้อะไรอย่างเงี้ยคือหลายมุมมากในบ้านนี้ที่เราดูแล้วเขาใช้เวลาแต่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสัปดาห์แน่ๆถ้าจะเปรียบเทียบของตกแต่งแบบสวัสดีปีใหม่ของบ้านเราเนี่ยไม่มีทางสู้ได้เลยคือไม่ได้เศษเสี้ยวของที่นี่ที่ตกแต่งไว้เลยไอ้ที่มันเป็นริ้วๆทองๆที่แขวนเขียนคำว่าสวัสดีปีใหม่สีแดงไอสิ่งที่เราอยากจะบอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่คริสต์มาสโฮสต์เราอะโฮสต์แม่เนี่ยทำแบบนี้ทุกเทศกาลสิ่งที่เธอเห็นก็คือกระบวนการเบื้องหลังเนี่ยก็คือพอผ่านคริสต์มาสไปสักระยะหนึ่งใช่ปะเขาก็จะเก็บของทั้งหมดเลยนะใส่กล่องใส่ลังเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของเสร็จแล้วก็ตกแต่งบ้านในแบบกลางๆก็คือเป็นแบบไม่มีธีมอะไรมากมายแต่ว่าตกแต่งนะแล้วพอเทศกาลใหม่เนี่ยเขาก็จะไปขนของเทศกาลนั้นอะขึ้นมาแต่งอย่างเช่นเทศกาลฮาโลวีนนี่บ้านจะเท่มากเธอมันจะแบบสวยงามไปด้วยแบบฟักทองแมวดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอีสเตอร์ทุกอย่างจะเป็นธีมของมันหมดเวลาที่ไม่ใช่เทศกาลก็จะมีธีมห้องน้ำมีธีมแบบชายทะเลห้องมีธีมมูสอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เราอยากทำให้เป็นแต่เราทำไม่เป็นน่ะมีอันหนึ่งที่เราชอบมากคือโฮสต์แม่เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยซูชิงไม่ได้ขอแค่หม้อหุงข้าวนะ คือขอยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกคืออยากได้ต้นคริสต์มาสอยากได้ต้นคริสต์มาสจริงๆซึ่งเขาแบบเอาจริงๆเราแค่กวนตีนเขาเฉยๆคือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเราจะล้อเล่นกันแล้วก็บอกว่าเราอยากได้ต้นคริสต์มาสแบบเป็นไลฟ์คริสต์มาสทรีไม่เอาต้นแบบต้นประดิษฐ์ขอต้นจริงๆ1 คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าคนมาเที่ยวนิวยอร์กก็ถามว่าเอาอะไรแล้วบอกเอาเทพีเสรีภาพกลับมาอะไรอย่างเงี้ยพูดประมาณนั้นอ่ะแล้วคือแบบไปล้อเขาเหมือนกับว่าไปแกล้งเขาว่าอยากได้ต้นคริสต์มาสจริงๆคือปรากฏว่าเขาก็ไปหาต้นคริสต์มาสที่แบบว่าไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็เอามาให้จริงๆแล้วก็หลังจากที่ซูชิงกลับไปอ่ะเขาก็ส่งมาบอกซูชิงว่าเขาเอาไปปลูกจริงๆที่สวนข้างๆบ้านที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าผ่านไป20 ปีต้นคริสต์มาสต้นนั้นเนี่ยโตขนาดไหนแล้วเป็นต้นของซูชิงเลยนะต้นคริสต์มาสของเราต้น Blue Spruce หรือว่าต้น Pine Tree นะคะเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆโหไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะก็คือต้นนี้เลยนี่หิมะละลายแล้วอ่ะวันนี้อากาศมันค่อนข้างอุ่นกว่าเมื่อวานจริงๆแบบขาวโพลนทั้งต้นตอนที่มาตอนแรกอ่ะคือมันสูงประมาณแค่เนี้ยตอนนี้มันสูงโน่นแล้วสูงมาก
คือตอนแรกมันยังวางในห้องนั้นได้อยู่เลยตอนนี้นี่คือสูงกว่าบ้านทั้งหลังไปแล้วนะฮะเวลาที่เขาขับรถผ่านนะคะเขาก็จะได้นึกถึงเราไว้ตลอดเวลาว่าต้นนี้เป็นต้นของซู่ชิงให้ชื่อว่าเป็นซู่ชิงส์ทรีเขาน่ารักเนอะเขาทำให้ขนาดนี้เลยอะไม่ใช่แค่แบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะคือเวลามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในบ้านโฮสอะเขายังต้องจ่ายเงินให้เราด้วยนะเขาให้เงินค่าอาหารเที่ยงอะทุกวันมันแล้วค่าใช้จ่ายต่างๆของเราค่าแบบพวกสคูลซัพพลายต่างๆค่าพาเราไปกินข้าวไปเที่ยวคือเขาไม่ได้อะไรเป็นตัวเงินจากเราเลยเขาให้ขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าซื้ออาหารจีนกล่องนึงกินอาทิตย์หนึ่งเนาะก็เราเกรงใจเขาเป็นคนจ่ายเราก็แบบว่าเกรงใจต้องใช้เงินอย่างประหยัดนิดนึงแล้วก็แบบเก็บอาหารจีนเป็นอาทิตย์เลยคริสต์มาสเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในบ้านไปหามัมกับแดดกันยังเต้นอยู่ได้มีน้องสาวดีนะคะน้องสาวทำอาหารเช้าให้กินค่ะน่ารัก and this is Dad. I say hi to the camera. Hi camera, how are you? Dad used to live in Thailand for a little bit. Is there sound? Yes. And that was how many years ago that you were in Thailand? 1971. 70 to 71. That's so cool. I wasn't even born yet. No. But yeah. So are we gonna have breakfast together, or can it be called breakfast? It's almost 12. Yay. Yeah, brunch. Brunch. Yes, exactly. โอ้โหเราทำอาหารเป็นด้วยเธอดูดิเราหยอกพริกไทยได้ทำยากเนอะหยอกพริกไทยแล้วก็วางผักลงไปยากจังเลยต้องหยอกเกลือด้วยเมื่อกี้เกือบลืมหยอกเกลือด้วยนะคะแต่ปกติอะไม่ค่อยมีผักนะถ้าซื้อกินที่ร้านนะเวลาไปแบบแมคโดนัลล์ทิมฮอร์ตันอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีผักหรอกอันนี้แบบเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันใส่ผักลงไป4 ใบทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหิวอันนี้หิวจริงๆยังไม่ได้กินอะไรตาเธอไปหยอกเกลืออันนี้เป็นบริเวณข้างๆบ้านค่ะพอเปิดประตูออกมาแล้วก็มีระเบียงแล้วก็จะเป็นพื้นที่แบบกว้างมากตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยเลี้ยงหมาลาบราดอร์รีทรีเวอร์หลายตัวก็จะออกมาวิ่งเล่นกันตรงนี้แหละแล้วก็จริงๆบางทีจะเป็นทางเดินไปโรงเรียนของซู่ชิงด้วยนะคือเดินออกมาจากข้างๆบ้านแล้วก็ลัดสวนบ้านคนอื่นข้ามไปคือโรงเรียนนี้อยู่ใกล้มากแบบสามารถที่จะเดินไปกลับเองได้ทุกเช้ากับตอนบ่ายนะคะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบชิงช้าก็จะมานั่งเล่นชิงช้ากันคือเป็นบ้านที่แบบมีบริเวณบ้านเยอะมากๆแล้วก็สังเกตนะว่าบ้านแต่ละหลังไม่มีรั้วนะคะเป็นบ้านที่แบบเหมือนกับแชร์พื้นที่เดียวกันแล้วก็ยาวไปเลยไม่มีรั้วกั้นอะไรเลยบางทีก็ไม่ได้ล็อกบ้านด้วยแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้คงต้องเริ่มล็อกบ้างละเพราะว่าทุกคนรู้จักกันเกือบหมดทั้ง drive เนี่ยก็จะเป็นแบบเพื่อนบ้านกันแต่ว่าบางทีหลังๆมาเขาอาจจะมีการย้ายออกมีคนใหม่ย้ายเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยรู้จักกันมากเท่าเดิมแต่ว่าแต่ก่อนก็จะรู้จักกันทุกคนนะบางทีนั่งอยู่ก็จะมีแบบสิงสาราสัตว์ต่างๆออกมาเดินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีค่ะออกมาวิ่งเล่นได้เลยดูความกว้างใหญ่นี่เป็นคุณแม่ซู่ชิงนะคะ This is mom. Hi there. So I guess I want you to tell the story of how I was when I was here, and I think we would really love to hear some of the stories, funny ones, I think. Well, first, I was AFS representative, and we went through the bios and everything. And when we saw Su Xing's bio, it was like, oh, we had to have her because she just seemed to fit our family so well. Right. But then when she got here, it was like she was very meek and mild, but it didn't take long for her to just kind of jump into our family. We have, especially myself, have a lot of humor in how we do things and not real serious, and she fit right into that. And when you talk to your parents, you'd call home and I'd always wonder what you were saying because it was always in Thai. I'm going, is she saying she's having a good time or is she saying, please come and get me? Well, they didn't show up for the whole year, so
Now you can figure what I said to them. I was happy here. Yes, Sushing loved our Izzy, our little King Charles Cavalier, and I think it was because she had dogs at home, and so if she didn't care about us at some point and want to talk to us, she would get Izzy and she'd be down on the floor with Izzy and petting her and talking to her and whatever. And she got to know the neighbors and the neighbors knew her, and so she could talk to them on the way up and down, the street. Just the jokes and fun things, and the whole experience was it was absolutely wonderful. And so I think like after 20 years of our relationship, part of me has become American and part of you has become Thai. Exactly. So yeah, we have achieved something like being an exchange student. That's why the AFS program or Rotary or whatever is so important. And people don't realize what you end up with as a gift. Yeah. Look what we got and with Woo now, and we never would have had that. So we feel like we're kind of connected to your country as well, and the connection here. So if more people did that, I think we'd all become a closer unity between all the countries. So this was been. Can Izzy become an exchange dog as well? Yeah, we're going to send her over because she barks at things and.นี่แหละค่ะบ้านหลังที่2ของซูชิงแล้วก็ประสบการณ์ของการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ที่แคนาดากัวนิวยอร์กเป็นเวลา1 ปีค่ะมีอะไรอยากแนะนำเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่น่าจะเก็บไว้ที่ซูชิงคนเดียวอะตอนแรกก็ไม่ได้นึกว่ามันจะเป็นอะไรที่คนอื่นจะสนใจขนาดนี้แต่ว่าพออูบอกก็รู้สึกว่าดีที่ได้แบ่งปันกันค่ะก็คือจริงๆอยากจะบอกว่าเผื่อใครที่ดูอยู่แล้วก็เป็นน้องๆนักเรียนหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในชั้นเรียนที่สามารถที่จะลองสอบชิงทุนหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือว่ามาเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยมันได้ประสบการณ์เยอะจริงๆนะอย่างน้อยๆมันทำให้เราแบบออกจากคอมฟอร์ทโซนของเราได้แล้วก็ได้เรียนรู้การปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ใหม่ๆให้เข้ากับคนใหม่ๆให้เรียนรู้ความต้องการของตัวเองว่ามันไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละที่สำคัญก็คือมาฝึกภาษาด้วยก็อยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ทำเถอะอย่ากลัวว่าจะคิดถึงบ้านหลายๆคนที่ไม่ได้ทำการได้แลกเปลี่ยนน่ะคือแบบไม่อยากจะออกจากบ้านรู้สึกว่ามันยากเกินไปที่จะออกมาตอนที่เรายังแบบอายุไม่มากเราก็จะคิดถึงพ่อแม่คิดถึงเพื่อนอะไรเงี้ยมันแค่ปีเดียวแล้วก็สิ่งที่ได้รับกลับมามันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะมันจะคุ้มค่าและมันจะอยู่กับเราไปตั้งแต่ปีนั้นไปจนถึงตลอดชีวิตเลยอะใครที่กำลังดูอยู่นะคะแล้วก็มีอะไรอยากจะมาแบ่งปันกันอาจจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS เหมือนกันรุ่นไหนหรือว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนโครงการอื่นหรือว่ามีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้อยากจะมาแลกเปลี่ยนมีคำถามที่อยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะยินดีที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนแชร์ให้ฟังได้ทุกเรื่องนะคะถ้ามีโอกาสคราวหน้าก็อยากจะเล่าให้ฟังในหัวข้อมากกว่านี้ก็คือถ้าอยากจะรู้อะไรก็ลองบอกกันมาเผื่อซูชิงกับอูจะได้ทำคลิปวิดีโอให้เพิ่มว่าโอเคอันนี้เป็นหัวข้อที่ผู้ชมสนใจเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะคนถ่ายเริ่มจะเมื่อยแล้วค่ะเพราะว่าถือมานานมากแล้วถ่ายหน้าตัวเองด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ